พรรคเพื่อไทยพร้อมที่จะลดค่าโดยสารด้วยรถไฟฟ้าเหลือ 20 บาทตลอดสายทันทีนโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายนี่ทำได้จริงแน่ใช่ไหมครับคืออย่างนี้นะตอนนี้เรื่องของนโยบายที่ทางพรรคเพื่อไทยหาเสียงไว้นะครับเรื่องรถไฟฟ้า 20 บาทเราก็ไม่ได้บอกจะทำทันทีรถไฟ 20 บาทได้เห็นเมื่อไหร่ถ้าเป็นรัฐบาลพรรคเดียวผมคิดว่านะพอผมคิดว่านะภายในสัก3 เดือนหลังจากที่โปรดเกล้าก็น่าที่จะเริ่มเห็นอะไรได้แล้วเริ่มดีลได้เริ่มน่าจะจบได้ภายในสัก3 เดือน3 เดือนจบเลยเหรอผมคิดว่าน่าจะจบได้ครับ